คนอาหารจานนี้น่ากินมากสำหรับ Curse Cooking EP นี้นะคะฟ้าจะมาทำอาหารที่มีชื่อว่า Stargazy Pie ซึ่งเป็นพายจากประเทศอังกฤษในจังหวัดคอร์นวอลล์จังหวัดนี้โคตรสวยอยากไปมากแล้วในคอร์นวอลล์เนี่ยจะมีหมู่บ้านชาวประมงที่ชื่อว่า Mouse Hole โดยมีตำนานเล่าว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าทอมบอลคอเป็นชาวประมงในศตวรรษที่16ซึ่งได้ออกไปจับปลาท่ามกลางพายุที่โคตรรุนแรงในฤดูหนาวและด้วยเหตุบังเอิญจับปลามาได้พอกินทั้งหมู่บ้านชาวบ้านก็เลยทำพายหน้าตาประหลาดนี้เพื่อยกย่องให้แก่ความกล้าหาญของนายทอมในส่วนประกอบของพายก็มีปลาหลายชนิดไม่ฟิกซ์แล้วแต่ว่ามีอะไรส่วนใหญ่เขาใช้ปลาซาดีนแต่หาไม่เจอก็เลยใช้ปลาทูแทนส่วนรสชาติก็พอเดาได้นะคะมันก็รสชาติเหมือนกินพายปลาครีมมี่เค็มและนัวจากครีมกินแพริ่งกับเครื่องดื่มมีฟองเพิ่มความอร่อยขึ้นอีกเยอะมากๆเอาไป7 เต็ม 10